เปล่าทุกไข่อย่างละ2 ฟองนะคะอย่างละ2 ฟอง อย่างละ2 ฟองค่ะมาเอาไข่มากันนี้หรอคะคุณแม่ช่วยแกะให้แกะได้ไหวเปล่าได้ไหมคะคือเป็นไข่ที่แกะยากมากโอ้ยอย่างนี้เลยคือต้องใช้พลังเยอะมากในการที่จะแกะไข่โอ้ยเงียบ1 2เฮ้ยอันนี้ป๊อปปี้ยังไม่เคยได้2 อันเลยเป็นอันแรกเป็นนาฬิกาปลานะคะนาฬิกาปลาแล้วก็ในไข่ก็จะมีขนมมา2 ชิ้นเลยว้าวตัวอันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะอันนั้นที่อันนั้นยังมาก็ยังไม่เคยได้เลยอะนะคะมาแกะกันเลยที่ป๊อปปี้แกะเลยอันนี้เป็นคิงเอกเฮ้ยเรือแล้วก็ได้ขนมมา2 ชิ้นเหมือนกันเฮ้ยเอาเป็นขนมลูกนี่แบบนี้โอ้นึกว่าไข่คินเดอร์จอยขนมถ้าหนูไม่กินอย่าแกะมานะลูกแล้วแต่ค่ะแม่บอกแล้วว่าถ้าหนูไม่กินอย่าแกะนะคะที่เปิดรถนะคะช็อกโกแลตกับป๊อปปี้จะกินช็อกโกแลตกับครีมถ้าใครอยากขาวก็ต้องมากินถ้าใครอยากขาวก็ต้องมากินวิปครีมกินวิปครีมแล้วขาวขึ้นจริงๆเหรอถ้าดำก็ต้องกินช็อกโกแลตสีทั้งนั้นน่ะช็อกโกแลตที่ยอมเสร็จเรียบร้อยแล้วสีไข่เขาสวยมากเลยอ่ะไปเย็นก็ชอบแบบนี่ได้เป็นเรือรู้ไหมคะว่าเพื่อนอีกแล้วชอบรถแบบหรอคะเรือค่ะรถแบบไปต่อไปค่ะแม่แกะเลยค่ะป๊อปปี้หมด1 2โต๊ะเฮ้ยได้เรือแฟนได้คู่เลยอ่ะได้ขนมให้พี่ป๊อปปี้กิน2 ชิ้นเลยไม่ใช่ไข่คินเดอร์จอยนะขนมนะของไข่คิงเองเป็นไงรสชาติขนมอร่อยให้พี่ป๊อปปี้ทานก่อนเนาะแล้วก็อันนี้เป็นของเล่นนะไม่ใช่นาฬิกาจริงๆนะคะแม่เปิดเลยค่ะโอเคนี่เข็มเขาอยู่นี่อยู่ยังไงล่ะเข็มนาฬิกาคือจะต้องประกอบต้องมีช่องเสียบอันนี้คือช่องที่อันนี้คือเสียบแต่ว่ามันเสียบไม่เข้าได้ค่ะเรียบร้อยไป1แล้วก็อันนี้ได้จากไข่อันนี้ค่ะ surprise egg จุ๊บใบต่อไปอันนี้แกะไปแล้วนี่คะดักเอาไปอันไหนคะ อยากลองไข่แม่เอาถุงแม่ขาหนูอยากลองไข่ใบนี้โอเคมาลองไข่ใบนี้เอาพี่อยากลองไข่ใบนี้คุณแม่จะแกะให้ดูแกะยากมากโอ้ได้เรือ3 คันเลยค่ะ3 ลำเลยเรือไม่เหมือนกัน อ๋อนี่ไงแต่ว่าข้างบนอันเนี้ยมันเหมือนกันรถ
เรือข้ามฟากอะเรือบรรทุกรถอะถ้าเกิดว่าป๊อปปี้ไปเที่ยวเกาะช้างเนี้ยค่ะเราก็จะขับรถลงเรือนะ แล้วก็เขาจะมีเรือเนี่ยวิ่งเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นเกาะอย่างนี้นี่ได้เรียบร้อยแล้วค่ะกี่ฟองอะกี่ใบ5 ใบได้อันนี้มา3 ลำเลยค่ะโอ้ เอาไปเลย เอาอยู่เหรอคะอ่ะมาหน่วย3เพราะว่าเขาเป็นนาฬิกาปลาแมวพี่ป๊อปปี้ได้ทานขนมช็อกโกแลตเยอะเลยทีเนี้ยหนูมาแถมอีกฟองหนึงบีบโอเค อันนี้ได้อะไรคะ อันนี้เป็นลูกอมโคลาค่ะ แล้วก็เป็นไดโนเสาร์สีเขียว แล้วก็มีแหวนมาแหวนมั่นนี่ค่ะ โอ้ใส่ไม่ได้เลย มันไปใส่ อ่ะพี่ป๊อปปี้ใส่ซิไม่แกะ ต้องพี่ใส่ได้ดีก็ยังได้ โอ้จากเรือแล้วมาเป็นรถค่ะ แล้วก็ได้ขนมมาอีก2 ชิ้น เอาอีกตัว เอาอีกเหรอคะ เอาตัวผู้ชายตัวผู้ชาย มันหมดแล้วมั้งเหลือจะขายเซอร์ไพรส์ละเฮ้ย เราไม่เคยได้อันนี้ ลูกหนูแกะสิ แกะเลยนะคะ จ้ะ เอาตัวผู้ชาย ตัวผู้ชายไม่มีแล้วค่ะ เราเหลือแค่ไข่เซอร์ไพรส์เอกละนี่ไงตัวผู้ชาย แกะเลยค่ะ แม่แกะเลยค่ะ เฮ้ย อันนี้ยังไม่เคยได้นั่นแนว ไม่รู้มันเล่น มันเล่นยังไงล่ะ มันน่ารักนะคะ ใช่มาม่าว่าเขาก็น่ารักดี อันนี้เราจะเป็นตุ๊กตาก่อนนะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้เหมือนที่ตัวยิงอ่ะ แล้วก็เสียบพอปิดเราต้องไปเล่นที่มันมีพื้นที่หน่อย แล้วก็ดึงฟุบแล้วเต่าก็จะหมุน แล้วก็เต่าก็จะวิ่ง เดี๋ยวแม่เอาไปรีวิว ไม่ต้องใส่ถ่านเลย มันเหมือนไอตัวลูกยิงอ่ะ ที่ฟุบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นล้อบินของแม่อะไม่ มันต้องเป็น